ปกตินี่คือให้แม่บ้านทำความสะอาดแบบทุกอาทิตย์อะไรเงี้ยค่ะแปลว่าเครื่องนี้ดีมากใช่ไหมคะเพราะว่าดีกว่าเครื่องดูดฝุ่นทั่วไปที่แม่บ้านใช้